พี่เอ็ดดี้วันนี้เราไปไหนดีครับวันนี้เลยมาต่อเรือนครับตามผมมาเลยครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ Candy Diary ขอพาทุกท่านเข้ามาที่อู่ต่อเรือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรือที่ช่างชื่อเสียงให้ประเทศระดับนี้นะครับมีเอกลักษณ์ระดับนี้เรือนี้เป็นเรือ30ฝีพายเชื่อไหมว่าทำในจังหวัดสิงห์บุรีตามมาเลยครับเรามานั่งคุยกันว่าท่านนี้นะครับคือช่างหลังครับก่อนอื่นก็ถามก่อนนะครับว่าผมไม่ทราบมาก่อนเลยว่าสิงห์บุรีมีอู่ต่อเรืออย่างนี้ด้วยและเป็นเรือระดับ30ฝีพายมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ มันก็เกิดจากเรือเล็กก่อนครับ ครับ เกิดจากเรือ3 คน 5 คน 7 คน 12 คนจนมันเติบโตเป็น30 40 55 ไปรวมคนได้ยังไงได้เยอะแยะขนาดนี้ เมื่อก่อนก็คือเก็บเด็กชาวบ้านธรรมดาแล้วบางคนบางงานการยาที่ติดไปแล้วนี่ก็มีไปชุดไปทายกีฬาแห่งชาติติดเหรียญทองเหรียญเงินมาครับ แสดงว่าต้องมีเยาวชนเป็นนักกีฬาแห่งชาติ ครับมีด้วยเยาวชนแล้วเป็นทีมชาติมันประเทศไทยก็จะแชมป์ไปทายให้พันแสง นี่นะฮะ กลาง จังหวัดเรามีด้วย เป็นรายได้เสริมของเราเลยครับเนี่ยการพายเรือเนี่ยยามเย็นมาซ้อมเรือเลิกงานมาซ้อมเรือกันแล้วก็ไปเสาร์ที่สามารถแข่งเรือถ้าเราคุณชอบนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับว่านี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของจังหวัดสิงห์บุรีจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าสิงห์บุรีเนี่ยไม่ได้มีแค่ปลาช่อนนะไม่ได้มีแค่อาหารการกินไม่ได้มีแค่นาครับแต่สิงห์บุรีคือคนสิงห์บุรีทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่ร่วมกันสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาวันนี้คือตัวอย่างของการสร้างเอกลักษณ์ให้กับบ้านเรานะครับพบกับ Candy Diary ในช็อตหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ